ก็เสื้อคุณมันหลวมเองนี่และอย่างเนี้ยนะลมมันแรงผมก็เลยแอบมองฉันงั้นเหรอฉันจะฟ้องแฟนฉันที่ล็อกนอกโอ้คุณก็ของคุณเนี่ยมันใหญ่มีอะไรกันเหรอคะนิวแกมาทำผมร้านนี้ด้วยเหรอแกช่วยฉันด้วยมีอะไรอ่ะแกก็ไอ้ช่างคนเนี้ยมันแอบมองนอกฉันฮะแฟนฉันแอบดูหน้าอกแกเนี่ยนะฮะแฟนแกเป็นแฟนไอ้ช่างนี่เหรอบาร์ทก็เป็นแฟนฉันเองอ่ะบาร์ทคุณทำจริงไหมผมจะทำอย่างนั้นทำไมล่ะครับนิวของคุณเนี่ยก็มีให้ผมดูนี่เห็นไหมโอ๋บาร์ทก็เป็นคนดีผมบอกแล้วไงครับผมไม่ได้ตั้งใจนิวคุณพาผมมางานอะไรเนี่ยก็จ้าโอ๋เพื่อนฉันแต่งงานไงไปสิรออะไรล่ะไปรดน้ำสังเพื่อนคุณกันขอให้ใหญ่ๆบึ้มๆฮะเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะถือไม้เท้าขึ้นเนินภูเขาใหญ่ๆลูกโตนะจ๊ะอวยพรอะไรของคุณอะว่างๆเนี่ยก็ไม่ไปตัดผมที่ร้านเลยนะออกไปจากงานแต่งฉันเดี๋ยวนี้นะยินดีด้วยนะมึงขอบใจมากนะมึงที่หลักตายอยู่ไหนอ่ะตายหรือเปล่าอ่ะหายไปไหนอ่ะร้านนี้มารับตัดผมผู้ชายครับอ้าวก็เห็นป้ายเขียนไว้ว่ารับนี่ครับอ้าวนี่มันคุณเต้ยแฟนเจ้าโอ๋นี่หว่าไหนนะครับแฟนคุณได้มาด้วยเหรอแล้วคุณถามถึงแฟนผมทำไมอะครับคุณกับเจ้าโอ๋เนี่ยดูสนิทกันมากเลยนะครับก็แฟนของคุณเนี่ยมาตัดผมร้านผมบ่อยไงเอาเต้ยมาแล้วเหรอเดี๋ยวนิวตัดผมให้นะบาสไปล้างอุปกรณ์รอในร้านไปผมยังไม่ยาวเลยอ่ะมาเพราะคิดถึงใช่ไหมก็ตั้งแต่วันที่เขาแต่งงานอ่ะเรายังไม่ได้เจอกันเลยนะว่าไงจ้าโอ๋นิวแฟนฉันหายไปไหนไม่รู้อ่ะแกช่วยฉันหน่อยนะฉันตัดผมอยู่อ่ะคงช่วยแกไม่ได้หรอกโอ๋ผัวแกแอบไปมีเมียน้อยหรือเปล่าทำไมแกพูดงี้อ่ะแค่นี้นะเมียน้อยชื่อว่าก็คือแกสินะที่แท้เพื่อนสนิทก็เล่นชู้กับสามีตัวเองคนที่ไว้ใจลายที่สุดนิวคุณทำอย่างนั้นจริงเหรอคุณไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันในเมื่อคุณน่ะก็เจ้าชู้มอไปทั่วฉันรู้นะว่าคุณน่ะแอบมองหน้าอกเจ้าโอ๋ตั้งแต่วันนั้นโอ้ยสารเลวมึงก็เลวเหมือน